วันนี้ระหว่างเข้าร่วมประชุมเศรษฐกิจระหว่างประเทศครั้งที่ 27 วันที่ 5-8 มิถุนายนในเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กประธานาธิบดีปูตินผู้นำรัสเซียได้ให้สัมภาษณ์ตอบคำถามนักข่าวต่างประเทศชั้นนำต่างๆนอกรอบการประชุมซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักเพื่อไขข้อข้องใจในการทำสงครามกับยูเครนเริ่มแรกปูตินพูดถึงการกระพือข่าวที่ว่ารัสเซียจะโจมตีนาโต้ว่าเป็นเรื่องบัดซบการทำสงครามในยูเครนก็เพื่อป้องกันตัวเองเท่านั้นและว่าชาติตะวันตกกำลังกุเรื่องหลอกลวงประชาชนเพื่อใช้ข้ออ้างเป็นเหตุผลในการติดอาวุธและส่งอาวุธให้ยูเครนมากขึ้นเพื่อรักษาอำนาจโดยปูตินพูดว่าดูสิมีคนมโนว่ารัสเซียต้องการโจมตีนาโต้คุณบ้าไปแล้วหรือเปล่าใครเป็นคนคิดเรื่องไร้สาระพวกนี้มันเลวมากกับความเชื่อแบบนี้ที่เป็นการทำร้ายตัวเองส่วนประเด็นที่ตะวันตกส่งอาวุธพิสัยไกลให้ยูเครนโจมตีเป้าหมายในรัสเซียปูตินได้ย้อนถามกลับไปว่ารัสเซียจะทำเหมือนกันได้ไหมล่ะถ้ามีคนคิดว่าการส่งอาวุธเข้าไปในเขตสงครามเพื่อโจมตีดินแดนรัสเซียสามารถทำได้แบบนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะติดอาวุธในประเทศอื่นเพื่อโจมตีประเทศตะวันตกเหล่านั้นแบบเดียวกันได้หรือไม่ทั้งนี้เขาไม่ได้ระบุว่ารัสเซียสามารถจัดหาอาวุธให้ประเทศใดบ้างปูตินย้ำด้วยว่ารัสเซียพร้อมที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อปกป้องตนเองหากอธิปไตยของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดนของรัสเซียตกอยู่ภายใต้การคุกคามแต่เขาปฏิเสธแนวคิดที่ว่ารัสเซียจะมีแผนโจมตีดินแดนของชาติสมาชิกนาโตในระหว่างการตอบคำถามซึ่งกินเวลานานกว่า3ชั่วโมงปูตินเตือนว่าเขาไม่ใช่ผู้เริ่มสงครามแต่เพราะตะวันตกได้เข้าแทรกแซงยูเครนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเริ่มตั้งแต่รัฐประหารที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐในปี 2014 และเป็นเวลา 8 ปีแล้วที่รัสเซียถูกหลอกลวงถูกจูงจมูกด้วยแผนการสันติภาพมินส์อีกทั้งยังกล่าวว่าไม่มีใครในสหรัฐใส่ใจผลประโยชน์ของยูเครนอย่างแท้จริงการที่สหรัฐทุ่มเงินอาวุธกระสุนและอุปกรณ์มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ให้นั้นไม่ใช่เพราะรักชาวยูเครนแต่เพราะความเชื่อที่ว่าสิ่งนี้จะทำให้อเมริกามีความยิ่งใหญ่และมีความเป็นผู้นำระดับโลกปูตินประเมินถึงความสูญเสียในสนามรบที่ยืดเยื้อมานานกว่า 2 ปีโดยระบุว่ากองทัพยูเครนสูญเสียกำลังพลเดือนละประมาณ 50,000 นายมากกว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับฝ่ายรัสเซียถึง 5 เท่าส่วนคำถามที่ว่าผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐมีผลต่อความสัมพันธ์ต่อรัสเซียอย่างไรปูตินได้ยักไหล่พร้อมกับตอบว่าไม่ว่าใครเป็นประธานาธิบดีก็ไม่ได้แตกต่างกันอะไรก็ตามปูตินพูดถึงข้อกล่าวหาทางอาญาของโดนัลด์ทรัมป์คดียัดเงินปิดปากนักแสดงหนังผู้ใหญ่ว่ามีแรงจูงใจทางการเมืองและคดีนี้ได้ทำลายความเชื่อมั่นที่ว่าสหรัฐเป็นผู้นำในระบอบประชาธิปไตยแบบราบคาบขณะที่สถานการณ์ในยูเครนกำลังย่ำแย่นั้นจากการประเมินโดยรัฐบาลรัสเซียกองทัพยูเครนสูญเสียกำลังพลเดือนละประมาณ 50,000 นายมากกว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับฝ่ายรัสเซียถึง 5 เท่าโดยนางอารีนาเวเรชุกรองนายกรัฐมนตรีของยูเครนได้โพสต์ลงบนสื่อโซเชียลมีเดียของตัวเองเสนอแนะว่าการเพิ่มผู้หญิงให้ดูแลการระดมกำลังทหารในยูเครนจะทำให้ผู้ชายมีอิสระในการมีบทบาทกับการสู้รบโดยผู้หญิงจะมีความแตกต่างจากผู้ชายตรงที่ผู้หญิงไม่ได้ถูกบังคับให้เกณฑ์ทหารแต่สามารถเข้ารับราชการทหารได้และยังสามารถเป็นอาสาสมัครในส่วนต่างๆได้ด้วยโดยประชากรผู้หญิงนั้นจัดได้ว่าเป็นแหล่งบุคลากรที่มีจำนวนมากรองรับได้ทั้งระบบศูนย์เกณฑ์ทหารรวมถึงตำแหน่งผู้บริหารด้วยและด้วยการส่งเสริมให้ผู้หญิงได้เข้ามาทำงานบรรดาผู้ชายก็สามารถถูกปล่อยตัวเพื่อเข้าร่วมกับหน่วยรบได้ก่อนหน้านี้รัฐบาลก็ได้พยายามที่จะกระตุ้นให้ผู้หญิงเข้าร่วมกับกองทัพโดยนางยูเรียซูวิริเดนโกรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจของยูเครนได้กล่าวเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาว่าความเท่าเทียมทางเพศเรียกร้องให้ผู้หญิงมีส่วนร่วมมากขึ้นในการร่วมทำสงครามโดยการกระตุ้นดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ช่วงไม่นานมานี้ยูเครนได้ทำการปรับปรุงระบบการระดมพลทหารเพื่อเพิ่มอัตราการเกณฑ์ทหารมาตอบสนองต่อการขาดแคลนกำลังทหารที่กำลังเป็นปัญหาในสนามรบอยู่ในขณะนี้เนื่องจากจำนวนผู้เสียชีวิตในแนวหน้ามีเพิ่มมากขึ้นซึ่งวิธีการต่างๆที่ได้เริ่มมีการใช้ไปบ้างแล้วได้แก่การอนุญาตให้กลุ่มนักโทษในเรือนจำสามารถสมัครเข้าร่วมเกณฑ์ทหารได้รวมถึงผู้เจ็บป่วยที่มีอาการไม่ร้ายแรงมีโอกาสถูกเรียกเกณฑ์ทหารด้วยเช่นกันนอกจากนี้ยังมีเรื่องที่ทางสำนักสอบสวนแห่งรัฐของยูเครน
อาจจะมีการอนุญาตให้กองทัพเปิดรับสมัครผู้ที่เคยละทิ้งถิ่นฐานแต่อยากเปลี่ยนใจกลับมารับใช้ชาติโดยให้กลับมาสมัครได้พร้อมได้รับสิทธิ์เกี่ยวกับค่าชดเชยด้วยอย่างไรก็ดีเมื่อร่างกฎหมายเกี่ยวกับการระดมพลทหารถูกเปิดเผยออกมาการหลีกเลี่ยงกฎหมายดังกล่าวก็ได้กลายเป็นปัญหาของการระดมพลเช่นกันเพราะมีผู้ชายหลายคนถึงกับยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อหนีออกนอกประเทศขณะเดียวกันนางคริสเทลนาฮานหัวหน้าบรรณาธิการของหน่วยงานผู้สื่อข่าวระหว่างประเทศและเป็นนักข่าวทหารชาวฝรั่งเศสที่ทำงานอยู่ในภูมิภาคดอนบัสได้เปิดเผยกับสำนักข่าวทัสของรัสเซียว่าทหารชาวฝรั่งเศสจำนวนมากไม่สนับสนุนแนวคิดในการส่งทหารของประเทศตัวเองไปยังยูเครนหลายคนเบื่อหน่ายกับสงครามพวกเขาเบื่อหน่ายที่จะเห็นฝรั่งเศสสิ้นเปลืองเงินทุนมหาศาลอย่างไร้ประโยชน์ผู้คนตระหนักดีว่าหากทหารฝรั่งเศสถูกส่งไปที่นั่นก็จะกลับมาในสภาพที่อยู่ในโลงศพผู้คนไม่ต้องการเช่นนั้นทหารฝรั่งเศสส่วนใหญ่ไม่สนับสนุนการเคลื่อนไหวดังกล่าวก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Economist ของอังกฤษว่าการพิจารณาความคิดที่จะส่งทหารไปยังยูเครนนั้นยังคงมีความเป็นไปได้หากยูเครนร้องขอการเคลื่อนไหวดังกล่าวรวมถึงหากกองกำลังรัสเซียบุกทะลวงแนวหน้าด้วยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ